สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ผู้คนต่างหวาดกลัวผีกระสือเป็นอย่างมาก กระสือเป็นผีผู้หญิงที่หัวแยกจากลำตัว มีไส้ห้อยย้อยออกมา ออกหากินในเวลากลางคืน กินของดิบๆ เช่นตับไส้หัวใจ ชาวบ้านเล่าว่า ใครเห็นกระสือนั้นก็จะต้องตายในไม่ช้า มีอยู่วันหนึ่ง ขวัญเป็นเด็กหนุ่มในหมู่บ้านกำลังเดินเล่นกับเพื่อนๆในป่าลึกท้ายหมู่บ้าน บรรยากาศโดยรอบช่างเงียบสงัดและวังเวง มีต้นไม้สูงใหญ่มากมายหลายชนิด ใบไม้สั่นไหวสวัยตามแรงของลม หลังจากเดินไปได้พักหนึ่ง ขวัญก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมา เขาจึงเดินหลบเพื่อนไปฉี่ข้างๆกอไผ่ แต่ในทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงร้องนั้นดังมาจากไม่ไกลมากนัก แล้วขวัญค่อยๆเดินออกมาจากกอไผ่ และก็มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งร้องให้อยู่กลางป่า ผู้หญิงคนนั้นมีรูปร่างผอมบาง สวมเสื้อผ้าสีขาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ในดวงตาของเธอนั้นแดงก่ำ ริมฝีปากเธอซีดเซียว น้ำตาไหลอาบลงบนแก้ม เธอนั่งกอดเข่าร้องให้อย่างน่าสงสารเป็นอย่างมาก ขวัญเห็นแล้วตกใจมาก รีบวิ่งหนีออกมาจากป่าทันที เพื่อนๆของเขาเห็นขวัญวิ่งออกมาอย่างลนลาน ก็ถามขวัญว่าเกิดอะไรขึ้น ขวัญก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งร้องให้อยู่ในป่า เพื่อนๆของขวัญต่างพากันหัวเราะยกขวัญ และบอกว่าขวัญนั้นตาฝาดไปแล้ว หลังจากนั้นขวัญและเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน คืนนั้นขวัญนอนไม่หลับเลย เพราะภาพผู้หญิงคนนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขา และขวัญก็เผลอหลับไป เขาฝันเห็นเธอ เธอบอกกับขวัญว่า เธอชื่อฝ้าย เธอกำลังถูกตามล่าโดยชาวบ้าน ขวัญก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาฝันเห็นเป็นเรื่องจริง เขาตัดสินใจที่จะช่วยฝ้าย เขารู้ว่านั่นเป็นความเสี่ยงอย่างมาก แต่เขาก็ยังตัดสินใจที่จะทำ เพราะเขาเชื่อว่าฝ้ายเป็นคนดี ขวัญลุกขึ้นมาจากเตียง เขาหยิบมีดพกออกมาจากลิ้นชัก เขารู้ว่านั่นอาจเป็นสิ่งจำเป็นในการช่วยฝ้าย ขวัญเดินออกไปจากบ้าน เขามุ่งหน้าไปยังป่าลึก เช้าวันรุ่งขึ้น ขวัญไปหาฝ้ายที่ป่า และก็เจอกับฝ้ายที่กำลังนั่งร้องให้อยู่ ขวัญก็เดินเข้าไปหาฝ้าย โดยที่เขาไม่รู้สึกกลัวใดๆเลย เขาพูดกับฝ้ายว่าเขาจะช่วยเธอ ฝ้ายดีใจมาก เธอเล่าให้ขวัญฟังว่า เธอกลายเป็นกระสือก็เพราะถูกคำสาป และเธอถูกตามล่าโดยชาวบ้านมาโดยตลอด และเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ขวัญบอกฝ้ายว่าเขาจะพาเธอไปหาหมอผี หมอผีจะช่วยฝ้ายถอนคำสาปได้ ฝ้ายขอบคุณขวัญ เธอดีใจมากที่จะมีขวัญอยู่เคียงข้าง ข
ขวัญและฝ้ายก็พากันเดินออกจากป่า พวกเขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ขวัญรู้ว่านั่นเป็นเส้นทางที่อันตรายมาก แต่เขาก็ต้องพาฝ้ายไปหาหมอผีให้ได้ ระหว่างทางนั้น ขวัญและฝ้ายก็ได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่ง แต่ชาวบ้านคนนั้น ทันทีที่เห็นฝ้ายก็ตกใจมาก เขาตะโกนเรียกชาวบ้านคนอื่น มาช่วยจับฝ้าย ขวัญและฝ้ายตกใจมาก พวกเขาพากันวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ขวัญและฝ้ายวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้กลางป่า พวกเขากลัวมาก กลัวว่าจะถูกชาวบ้านจับตัวไป ขวัญต้องคอยปลอบฝ้ายไม่ให้กลัว จนในที่สุด ขวัญและฝ้ายก็หนีรอดจากชาวบ้านมาได้ พวกเขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงอีกครั้ง เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ขวัญและฝ้ายก็รีบไปหาหมอผีในหมู่บ้านทันที หมอผีเห็นฝ้ายก็รู้ทันทีว่าเธอนั้นเป็นกระสือ หมอผีก็เริ่มทำพิธีถอนคำสาปให้ฝ้าย ขวัญและฝ้ายนั่งอยู่หน้าหมอผี หมอผีเริ่มทำพิธีถอนคำสาป หมอผีได้จุดเทียนสะบัดหน้าผาก และใช้คาถาขับไล่ปีศาจ ฝ้ายเริ่มมีอาการแปลก เธอรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังออกจากร่างกายของเธอ ขวัญเห็นฝ้ายมีอาการอย่างนั้น ก็ตกใจมาก เขารีบขยับไปหาฝ้าย ขวัญจับมือฝ้ายไว้แน่น เขาบอกฝ้ายว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ฝ้ายเริ่มร้องไห้ เธอกลัวว่าตัวเองจะตาย ขวัญปลอบฝ้ายว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เขาสัญญาว่าจะอยู่กับฝ้ายตลอดไป หมอผีทำพิธีถอนคำสาปต่อไป ฝ้ายเริ่มมีอาการหนักขึ้น เธอรู้สึกเหมือนร่างกายของเธอกำลังแตกสลาย ขวัญรู้สึกกลัวมาก เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฝ้าย ขวัญกอดฝ้ายแน่น เขาบอกฝ้ายว่าเขาจะรักเธอตลอดไป ในที่สุด หมอผีก็เสร็จสิ้นพิธีถอนคำสาป ฝ้ายหยุดร้องไห้ เธอรู้สึกโล่งใจ เธอรู้ว่าเธอกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ฝ้ายค่อยๆเปิดตา แล้วเธอเห็นขวัญกำลังมองเธออยู่ ขวัญและฝ้ายดีใจมาก พวกเขากอดกันด้วยความดีใจ ขวัญและฝ้ายมีความสุขมาก พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ พวกเขาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ขวัญและฝ้ายใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขารักและดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ฝ้ายยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธอเป็นกระสือ เธอเล่าให้ขวัญฟังเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ เธอรู้สึกขอบคุณขวัญที่ช่วยเธอให้หลุดพ้นจากคำสาป ขวัญและฝ้ายสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป พวกเขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข